สวัสดีครับพี่ต้นครับพี่ถาครับน้องม้วยครับคุณผู้ชมคุณฟังนะครับก็วันนี้มาเริ่มต้นเลยก็แล้วกันแล้วก็เขาเรียกอะไรโด่งดังไปทั้งโลกใช่ไหมเมื่อวานนี้บลูมเบิร์กทีวีมีการเผยแพร่การสัมภาษณ์สดนะครับดร.เศรษฐพุทธสุทธิวาฒนฤพุทธนะครับผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับทิศทางและนโยบายการเงินของประเทศไทยแล้วก็เลยเถิดไปถึงแรงกดดันทางการเมืองนะโดยเฉพาะในกรณีที่หลังจากที่ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยเข้าพบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็คือคุณพิชัยชุนหวชิระนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยนะครับรัฐมนตรีคลังจริงๆคุณพิชัยเนี่ยมี2ตำแหน่งมีรองนายกกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะแต่ว่าการพบกันนะครับของผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อ16พฤษภาคมที่ผ่านมาก็เกิดขึ้นหลังจากที่คุณพิชัยเนี่ยส่งสัญญาณว่าจะต้องมีการหารือกันอะไรต่อมีอะไรกันนะครับสุดท้ายแล้วผู้ว่าการธนาคารในประเทศคุณพิชัยที่กระทรวงคลังก็บอกเป็นการหารืออย่างไม่เป็นทางการแต่พระเจ้าพระคุณเลยแต่กับหารือกัน2 ชั่วโมง2 ชั่วโมงกว่าๆนะหลังจากนั้นคุณพิชัยก็ออกมาให้สัมภาษณ์บอกว่า2 ฝ่ายเข้าใจตรงกันว่าการทำงานในเรื่องนโยบายการเงินโดยเฉพาะเรื่องของการกำหนดอัตราดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยนะครับของคณะกรรมการนโยบายการเงินหรือกนงเนี่ยมีอำนาจในการพิจารณาแต่ว่าการปรับดอกเบี้ยเนี่ยนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับการวิเคราะห์สภาพเศรษฐกิจนะขึ้นอยู่กับสภาพเงินเฟ้อที่ต้องมีความเหมาะสมอันนี้คุณพิชัยเข้าใจแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับหลังจากที่หารือกันในวันที่16พฤษภาคมมาแล้วเนี่ยคุณพิชัยบอกว่านะครับหลังจากที่มีการพินิจพิเคราะห์นะครับเรื่องของสภาพเศรษฐกิจเรื่องของเงินเฟ้อเรื่องของอะไรต่อมีอะไรแล้วเนี่ยนะครับธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยจะนำผลการวิเคราะห์เนี่ยไปหารือร่วมกับกระทรวงการคลังเพื่อกำหนดเป็นกรอบเป้าหมายต่อไปนะวันที่นำเสนอข่าวชิ้นนี้ออกไปนะครับท็อปนิวส์นะชัดเจนโดยเฉพาะยิ่งรายการเศรษฐกิจเนี่ยนะครับช่วงเศรษฐกิจเนี่ยชัดเจนเลยบอกว่าอุ้ยอย่างนี้มันหมายความว่ายังไงนะครับธนาคารในประเทศไทยเนี่ยจะทำเลยทีต้องไปรายงานกระทรวงการคลังใช่ไหมมันใช่หรือเปล่านะแล้วเราก็แสดงความไม่เห็นด้วยนะครับอันนี้ทิ้งไว้ก่อนนอกจากนี้คุณพิชัยยังได้มีการพูดถึงความเป็นไปได้ในการที่จะต้องเพิ่มกรอบเป้าหมายเงินเฟ้อหลังจากที่นะครับประเทศไทยเนี่ยประกาศตัวเลขเงินเฟ้อติดลบ6 เดือนติดต่อกันจนถึงเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะขณะที่ผู้สังเกตการในตลาดเงินตลาดทุนไทยก็มองว่าไอ้ความเคลื่อนไหวของกระทรวงการคลังเนี่ยโดยเฉพาะยิ่งความเคลื่อนไหวลีลาของคุณพิชัยเนี่ยถือว่าเป็นการผลักดันนะหรือว่ากดดันให้ธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยต้องปรับอัตราดอกเบี้ยนะตามสิ่งที่พรรคเพื่อไทยเขาต้องการไว้นะครับทีนี้ไอ้วิธีคิดของคุณพิชัยเนี่ยมันก็มีทั้งผู้ที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยก็แน่นอนว่าหนึ่งในกลุ่มผู้ที่ไม่เห็นด้วยเนี่ยก็ต้องเป็นธนาคารแห่งประเทศไทยสิครับไอ้ภาพและเสียงและดังนั้นเนี่ยภาพและเสียงรวมทั้งประเด็นที่ออกมาจากการให้สัมภาษณ์บลูมเบิร์กของผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยที่มีการเผยแพร่ไปทั่วโลกเมื่อวานเนี่ยนะครับมันก็ชัดเจนไงในเมื่อไม่เห็นด้วยก็ต้องออกมาในลักษณะของการต่อต้านนะที่ชัดเจนมากมันก็ต้องถามต่อว่าไอ้อาการต่อต้านแบบนี้มันจำเป็นไหมครับท่านผู้ว่าครับท่านผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยครับว่ามันจำเป็นไหมว่าจะต้องโพลธนาให้ทั่วโลกได้รับรู้เนี่ยมันจำเป็นหรือเปล่าธนาคารแห่งประเทศไทยควรใช้วิธีการแบบนั่งหารือกันหรือว่าไปอธิบายความด้วยเหตุด้วยผลดีไหมสุดท้ายถ้าคุยไม่รู้เรื่องนะครับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ต้องตัดสินใจนะเพราะว่าต้องใส่รองเท้าคอนเวิร์ตนะครับทั้ง2 ท่านเนี่ยก็ว่ากันไปนะครับแต่ทีนี้ประเด็นที่ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยไปให้สัมภาษณ์บลูมเบิร์กเมื่อวานก็คือบอกว่าแม้การปรับกรอบเงินเฟ้อเป้าหมายเนี่ยครับเป้าหมายเงินเฟ้อเนี่ยอาจจะไม่ให้ผลลัพธ์นะครับอาจจะไม่ได้ผลลัพธ์ตามความคาดหวังนะของรัฐบาลหรือของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเนี่ยอันนี้ผมพูดเองนะทั้งยังอาจส่งผลให้ราคาสินค้าและบริการเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วแล้วก็ยังเป็นการเพิ่มต้นทุนในการกู้ยืมให้แก่รัฐบาลและภาพรวมของประเทศอีกด้วยอันนี้ใช่อันนี้เห็นด้วยนะครับผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยยังตอกย้ำกับบลูมเบิร์กบอกว่าไอ้กรอบเป้าหมายเงินเฟ้อในปัจจุบันเนี่ยมันเหมาะสมกับสถานการณ์แล้วก็มันทำงานได้ผลดีอยู่แล้วนะครับยังบอกว่าไอ้ความเสี่ยงในการเพิ่มกรอบเป้าหมายเงินเฟ้อจากช่วง 1-3% ในปัจจุบันเนี่ยนะครับมันจะทำให้ทุกสิ่งอย่างมันแพงขึ้นดัชนีราคานะครับสินค้าอะไรต่อมีอะไรเนี่ยมันแพงขึ้นแล้วจะมีประเด็นเพราะว่าท่านผู้ว่าท่านนี้เนี่ยผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยท่านนี้เนี่ยท่านเคยยอมรับนะแล้วเราก็เคยนำเสนอท่านใช้คำว่านอยคือพารานอยนะครับก็คือกังวลกับเงินเฟ้อมากถึงมากที่สุดและเช่นเดียวกันกับที่ธนาคารกลางของประเทศทั่วโลกเขากลัวกันเพราะท่านบอกว่าถ้าเงินเฟ้อมันขึ้นไปแล้วเนี่ยมันจะกดลงยากมากนะครับมันจะกดลงยากมากอันนี้ก็เลยเป็นประเด็น
แต่อย่างที่บอกครับว่าแหมถ้าต่อต้านเนี่ยมันจะต้องส่งเสียงมันต้องตะโกนเสียงดังขนาดนี้เลยครับท่านผู้ว่าครับในขณะที่บูมเบิร์กเองเมื่อวานก็บอกว่าไอ้ความเห็นของผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยมันตอกย้ำให้เห็นถึงอาการดื้อดึงคือดื้อนะความดื้อของธนาคารแห่งประเทศไทยภายใต้แรงกดดันอย่างต่อเนื่องจากรัฐบาลที่ต้องการให้ธนาคารแห่งประเทศไทยลดดอกเบี้ยนะครับไอ้ความขัดแย้งดังกล่าวนี้บูมเบิร์กบอกว่ามันส่งผลต่อความกังวลของนักลงทุนนะครับก็คือตกลงแล้วยังไงไอ้ความไม่แน่นอนทางการเมืองในประเทศไทยมันจะยังไงแบบไหนอันเนี้ยผลยังไม่รู้ไปทำก็คือว่ากองทุนทั่วโลกเนี่ยอันนี้บูมเบิร์กเขาว่ากองทุนทั่วโลกเนี่ยตัดสินใจถอนเงินทุนในประเทศไทยเนี่ยประมาณ 3,900 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือว่าประมาณสัก 142,350 ล้านบาทออกจากตลาดหุ้นแล้วก็ตลาดตราสารหนี้ของประเทศไทยในปีนี้ไปนะเพียงแค่ไม่ถึง6 เดือนเนี่ยนะครับจริงๆที่ผ่านมาเนี่ยท็อปนิวส์นะครับไม่เห็นด้วยนะกับการที่รัฐบาลในฐานะผู้บริหารนโยบายทางด้านการคลังเนี่ยไปกดดันการทำงานของประเทศธนาคารในประเทศไทยในฐานะที่เป็นองค์กรบริหารนโยบายการเงินของประเทศแล้วก็ไม่เห็นด้วยกับแนวคิดของคุณวิชัยอันนี้ขออนุญาตจริงนะครับที่ไม่ให้สัมภาษณ์ในลักษณะกดดันให้ธนาคารในประเทศไทยปรับกรอบเป้าหมายเงินเฟ้อนะครับตรงนี้นะครับท็อปนิวส์มองว่าควรปล่อยให้เป็นหน้าที่ของธนาคารในประเทศไทยเขาทำงานไปตัดสินใจอย่างอิสระนะครับอันนี้น่าจะเหมาะสมมากกว่าแต่กับการที่ดร.เศรษฐพุทธสุทธิวาฒนฤพุทธนะครับผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยออกมาให้สัมภาษณ์สื่อต่างประเทศเมื่อวานนี้เนี่ยท็อปนิวส์ก็ไม่เห็นด้วยกับท่านผู้ว่านะไม่เห็นด้วยเพราะเรื่องนี้เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเรียกว่าเป็นความขัดแย้งเป็นแรงกดดันหรือเป็นประเด็นทางการเมืองมันก็ต้องถือว่าเป็นเรื่องภายในบ้านเป็นเรื่องภายในครอบครัวที่ต้องหันหน้าเข้าพูดคุยกันแล้วอย่างที่บอกถ้าคุยกันไม่ได้ต่างคนต่างก็ต้องใส่รองเท้าคอนเวิร์ตไปเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยไม่มีใครช่วยคุณตรึงเก้าอี้ของคุณไว้ได้นะครับแต่ที่ความเสียหายที่มันเกิดขึ้นไปแล้วก็คือว่าประเทศไทยณเวลานี้นะครับชื่อเสียงป่นปี้นักทุนเขามองยังไงแค่ไม่ถึง6 เดือนเนี่ยบูมเบิร์กบอกแล้วนะครับบอกว่ามีการขนเงินออกต่างประเทศไปแล้วเนี่ยนะครับ140,000 กว่าล้านอันนี้ก็เกิดจากประเด็นทางการเมืองที่เกี่ยวข้องกับการเมืองแล้วก็ต้องถามนะครับว่าเรื่องของธนาคารแห่งประเทศไทยกับกระทรวงการคลังกับรัฐบาลเนี่ยอันนี้ก็แน่นอนมันเป็นประเด็นทางการเมืองเพราะฉะนั้นมันต้องช่วยกันมันต้องช่วยกันจริงๆนะครับคือทำแบบนี้ไม่ได้นะเพราะฉะนั้นก็ได้ติดตามมาต่อแล้วกันนะครับประเด็นนี้ว่าตกลงแล้วนะครับท่านผู้ว่าจะสัมภาษณ์ไหมแต่ที่ผ่านมาท่านเป็นอินเตอร์แล้วครับผู้ว่าอินเตอร์ท่านไม่เคยให้สัมภาษณ์สื่อไทยอีกเลยหลังจากที่เกิดเรื่องใหญ่โตมโหฬารทึกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เอาเป็นว่านะครับเห็นคนนอกบ้านดีคนในบ้านกันแล้วกันนะครับอันนี้ทิ้งไว้แค่นี้พอนะครับทีนี้กลับมาดูอีกหนึ่งเรื่องเมื่อวานนี้ SCBEIC นะครับโดยดร.ประวินนะครับดร.สมประวินมันประเสริฐรองผู้จัดการใหญ่และประธานเจ้าที่บริหารกลุ่มงาน Economic Intelligence Center หรือว่า EIC ซึ่งเป็นกลุ่มงานกลยุทธ์ขององค์กรของธนาคารไทยพาณิชย์นะครับรวมทั้งคุณปราณีสยามานนท์ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยอุตสาหกรรมแล้วก็ดร.ถิติมาชูเชิดนะครับท่านนี้เป็นผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยเศรษฐกิจมหาภาคนะครับออกมาร่วมกันแถลงถึงเอาลุกหรือว่าแนวโน้มเศรษฐกิจไทยในช่วงไตรมาส 2ของปีนี้โดยดร.สมประวินครับมีการพูดถึงเศรษฐกิจบนโลกใบนี้บอกว่ามันมีแนวโน้มเติบโตใกล้เคียงกันนะครับที่ 2.7%แต่ตัวเลขที่ว่าเนี่ยมันก็ยังเป็นตัวเลขที่ต่ำกว่าในช่วงที่ก่อนเกิดวิกฤตโควิดนะครับธนาคารกลางหลักหลายแห่งเริ่มทยอยปรับลดอัตราดอกเบี้ยตามแนวโน้มเงินเฟ้อที่ลดลงเช่นธนาคารกลางยุโรป ECB นะครับ BOC ก็คือธนาคารกลางแคนาดาขณะที่เฟดหรือว่าธนาคารกลางของสหรัฐแล้วก็ BOE ธนาคารกลางของอังกฤษก็จะเริ่มผ่อนคลายดอกเบี้ยในช่วงครึ่งหลังปีนี้ซึ่งเป็นช่วงที่ธนาคารกลางของญี่ปุ่น BOJ เนี่ยมีแนวโน้มจะปรับเพิ่มอัตราดอกเบี้ยนโยบายครั้งหนึ่งส่วนเศรษฐกิจไทยในปีนี้ล่ะดร.สมประวินท่านบอกว่า SCBEIC เนี่ยตัดสินใจปรับลดประมาณการนะครับ GDP ลงจาก 3% เหลือเพียง 2.5%แม้ว่าในระยะสั้นเนี่ยโลกจะดีแต่ไส้ในของตัวเลขเศรษฐกิจของไทยเนี่ยแดงเถือกหมดนะครับแดงกันหมดเลยปรับลงมากเช่นการลงทุนภาครัฐการใช้จ่ายภาครัฐแล้วก็การส่งออกนะครับล้วนปรับตัวลดลงดังนั้นแม้ว่าเศรษฐกิจโลกจะดีแต่เศรษฐกิจไทยกลับไม่ดีด้วยก็เพราะการค้าไม่ดีนะครับก็คือโลกดีการค้าไม่ดีก็กระทบการส่งออกประเทศไทยนะครับต่อไปนี้ผมพูดเองนะส่งออกไม่ได้ก็ไม่มีการผลิตไม่มีการผลิตก็ไม่มีการจ้างงานไม่มีการจ้างงานก็ไม่มีเงินในกระเป๋าที่จะไปจับจ่ายใช้สอยนะครับดังนั้นเนี่ยความต้องการดีมาในประเทศนะครับดร.สมประวินที่เขาบอกว่ามันก็ยังอ่อนแอประเทศไทยยังขาดแรงขับเคลื่อนภายในประเทศด้วยนะครับไอ้ตรงเนี้ยความแตกต่างที่ว่านะครับตรงนี้มันคือความแตกต่างที่ว่าเศรษฐกิจโลกปรับขึ้นแต่ประเทศไทยปรับลงไปฟังเสียงครับเราจะเห็นนะครับเมื่อกี้ที่ผมเรียนคือในระยะสั้นเศรษฐกิจโลกดีแต่มาดูไทยครับ
เราปรับประมาณการเศรษฐกิจลงนะครับจาก 3% ลงมา 2.5 แล้วมาดูไส้ในจะเห็นได้ว่าแดงเกือบหมดเลยนะมีการปรับลงเกือบหมดเลยปรับลงเยอะๆเช่นนะครับการใช้จ่ายภาครัฐนะครับการลงทุนภาครัฐการส่งออกนะครับปรับลงถามว่าทำไมเศรษฐกิจโลกดีแต่ไทยไม่ดีด้วยคำตอบง่ายๆคือการค้าไม่ดีใช่ไหมโลกดีแต่การค้าโลกไม่ดีมันก็กระทบส่งออกมองกลับมาในประเทศไทยแตกต่างจากจีนอเมริกาและอินเดียประเทศไทยในประเทศเอง domestic demand ค่อนข้างวีคไม่เหมือน3ประเทศนั้น and that's why ครับประเทศไทยเลยขาดแรงขับเคลื่อนภายในประเทศด้วยเราก็เลยเห็นตัวเลขที่แตกต่างจาก direction ของโลกปรับนอกจากนี้นะครับนอกจากนี้ดร.สมบูรณ์ท่านยังบอกว่าแม้ว่านะครับตัวเลขการจ้างงานจะเพิ่มขึ้นแต่รายได้ของคนไทยเนี่ยกลับเพิ่มขึ้นน้อยกว่ารายจ่ายการลงทุนลดลงนะครับส่วนการท่องเที่ยวเนี่ยก็ยังต้องถือว่าเป็นเครื่องยนต์ที่นะครับเป็นเครื่องยนต์สำคัญที่ช่วยพยุงเศรษฐกิจไทยไว้ได้แต่ก็ช่วยได้นิดหน่อยนะครับอันนี้เป็นภาพรวมๆแล้วทีนี้นะครับมาดูภาพนะครับของภาคการผลิตนะครับจากคุณปราณิดาสมายานนท์ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยอุตสาหกรรมของ SCB EIC นะครับท่านพูดถึงแนวการลงทุนของภาคเอกชนในปีนี้บอกว่าน่าจะขยายตัวได้นะครับบอกว่าโดยภาพสะท้อนการลงทุนเอกชนในปีนี้ก็คือว่าไอ้การออกบัตรส่งเสริมของสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือ BOI เนี่ยมันดีขึ้นอย่างต่อเนื่องส่วนภาคการส่งออกแม้ว่าจะขยายตัวได้แต่ก็อยู่ในอัตราที่ต่ำเนื่องจากว่าสินค้าที่ประเทศไทยผลิตเนี่ยนะครับบางรายการเนี่ยหรือหลายรายการเนี่ยมันเริ่มไม่สอดคล้องกับความต้องการของตลาดโลกเป็นสินค้าตัวไหนไปฟังครับสำหรับแต่ว่าในส่วนของภาคการส่งออกเองนะคะอย่างที่ดร.สมประวินพูดในช่วงแรกนะคะก็เรามองว่าในส่วนของภาคการส่งออกในปีนี้เองเนี่ยก็มีแนวโน้มที่ขยายตัวได้นะคะแต่ว่าเรามองว่าจะเห็นได้ว่ามันก็จะเป็นการเติบโตได้ค่อนข้างต่ำๆอยู่นะคะเพราะว่าในเรื่องของการส่งออกของไทยเราเองเนี่ยก็อาจจะไม่ได้สอดคล้องกับความต้องการของตลาดโลกสักเท่าไหร่นักนะคะอันนี้ก็จะดูจากตัวเลขในเรื่องของ export value growth ต่อtrade volume growth ในช่วงที่ผ่านมาจะเห็นได้ว่ามีความสัมพันธ์กันที่ลดลงนะคะแล้วก็ถ้ามาดูนะคะอันนี้เป็นตัวเลข forecast ของ export ในสินค้าสำคัญของไทยนะคะก็จะเห็นได้ว่าโดยรวมเนี่ยเรามองว่าก็ปีนี้กลับมาเป็นบวกแหละแต่ว่าจะมีบางหมวดที่อาจจะปรับตัวลดลงอยู่อย่างเช่นในกลุ่มของพวก hard disk drive ที่ดีมานด์นี่ก็อยากจะยังปรับตัวส่วนในภาคการผลิตของไทยนะครับในปีนี้เนี่ยคุณปราณิดาบอกว่าจะขยายตัวได้ค่อนข้างจำกัดนะครับแล้วก็สินค้าคงคลังยังคงอยู่ในระดับสูงสำคัญที่สุดคุณผู้ชมครับแรงกดดันจากสินค้าจีนที่เข้ามาตีตลาดนะเช่นเหล็กปิโตรเคมีคอลแล้วก็สินค้าอุปโภคบริโภคต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งราคาเหล็กนะครับกับผลิตภัณฑ์ปิโตรเคมีคอลเนี่ยนะครับของจีนเนี่ยราคาจีนเนี่ยมันถูกกว่าประเทศไทยมากที่สุดเพราะฉะนั้นจากเดิมที่เราเคยบอกว่าอุ้ยเราเคยส่งออกผลิตภัณฑ์ปิโตรเคมีนะครับปิโตรเคมีคอลไปที่จีนนะครับทุกวันนี้เนี่ยจีนเขามีนะครับอุตสาหกรรมปิโตรเคมีคอลนะมีการสร้างโรงงานมีการสร้างแบบเขาเรียกอะไรเป็นเมืองปิโตรเคมีคอลเนี่ยนะครับปิโตรเคมีเนี่ยเริ่มเทิมเลยเขาบอกว่าใหญ่ที่สุดของโลกนะก็ต้องถามมาว่าแล้วหลังจากนี้ต่อจากนี้ไปเนี่ยนะครับปิโตรเคมีของประเทศไทยเนี่ยอนาคตจะเป็นยังไงเหล็กก็เหมือนกันนะครับถามว่ามันจะไปทางไหนของประเทศไทยนะครับสำคัญที่สุดก็คือว่าประเด็นการนำเข้าสินค้าจากจีนเนี่ยนะ SCB EAC บอกว่าเป็นหนึ่งในความกังวลนะเป็นหนึ่งในสิ่งที่แบบ SCB EAC concern มากเพราะฉะนั้นก็จะต้องจับตามองนะครับจับตาดูว่าจริงๆแล้วมันจะอะไรไงแบบไหนส่วนดร.ธีติมาชูเชิดนะครับผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยเศรษฐกิจมหาภาคของ SCB EAC ก็ได้มีการพูดถึงนะครับข้อมูลจากการสำรวจครัวเรือนไทยในกลุ่มเปราะบางนะถามว่ากลุ่มเปราะบางคือกลุ่มไหนก็คือกลุ่มที่มีรายได้ไม่ถึง 30,000 บาทต่อเดือนนะครับบอกว่ากลุ่มนี้เนี่ยนะไปสำรวจตรวจสอบดูแล้วปรากฏว่ามีเงินสำรองใช้ไม่ถึง3เดือนถามว่าทำไมจะต้องมีเงินสำรองในกรณีที่ตกงานนี่ครับนะครับมีเงินสำรองใช้ไม่ถึง3เดือนสำคัญที่สุดก็คือว่าครึ่งหนึ่งของผู้มากกว่าครึ่งหนึ่งของผู้ตอบแบบสำรวจก็คือประมาณ 70% เนี่ยนะครับแค่เดือนเดียวเนี่ยยังอยู่ไม่ได้เลยก็คือเงินสำรองเนี่ยแค่เดือนเดียวเนี่ยยังอยู่ไม่ได้เลยนอกจากนี้ก็ยังมีประเด็นเรื่องของสุขภาพนะครับบอกว่าไอ้การประกันสุขภาพเพิ่มเติมอะไรต่อมีอะไรพวกนี้นะครับ
คนกลุ่มนี้ไม่มีความสามารถเลย อันนี้คือกลุ่มครัวเรือนนะครับทีนี้กลับมาดูกลุ่มเปราะบางบ้างนะครับในกลุ่มเปราะบางเองนะครับของธุรกิจก็คือนะครับ MSME หรือว่า SME ขนาดเล็กเนี่ยนะครับก็ณเวลานี้เนี่ยครับมีประเด็นนะมีปัญหาไต่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับมีปัญหาหนี้เนี่ยเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆโดยสัดส่วนนะครับพอมีปัญหาหนี้เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆแล้วไม่สามารถเข้าถึงสินเชื่อได้เนี่ยนะครับสัดส่วนในการกู้หนี้นอกระบบเพื่อนำมาใช้หนี้ในระบบเนี่ยมันก็เพิ่มมากขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยกลุ่มนี้เนี่ยถามว่าเขาต้องการอะไรก็คือต้องการรับความช่วยเหลือนะครับโดยเฉพาะยิ่งเรื่องของดอกเบี้ยที่ยังสูงอยู่เนี่ยนะครับต้องการรับความช่วยเหลือทางด้านดอกเบี้ยที่ยังสูงอยู่รวมทั้งขั้นตอนการกู้ที่ยุ่งยากนะครับซับซ้อนแล้วก็เข้าถึงยากนะครับไปฟังเสียงครับอาการความเปราะบางที่เราเห็นว่ามันไม่ได้ดีขึ้นนะคะมันน่ากังวลขึ้นภาพที่2เนี่ยเราเอาข้อมูลสำรวจเหมือนกันนะคะเรามาดูว่ากลุ่มนี้เขามีประกันความเสี่ยงอะไรที่เกี่ยวข้องกับรายจ่ายสุขภาพรายจ่ายประกันชีวิตอุบัติเหตุอะไรหรือเปล่านะคะก็เห็นได้ชัดว่า1 ใน 3เนี่ยเขาก็ไม่มีกำลังที่จะไปทำประกันเหล่านี้ที่จะมาลดค่าใช้จ่ายเขานะคะอันนี้เป็นความเปราะบางครัวเรือนที่เราเห็นเรื่องที่1นะคะค่ะขอหน้าถัดไปนะคะอันนี้เรามาดูเรื่องของความเปราะบางในภาคธุรกิจบ้างนะคะที่เราไปดูข้อมูลนะคะก็เป็นข้อมูลของผลสำรวจ MSME นะคะก็เป็น SME ขนาดเล็กนะคะไมโครเนี่ยของทางสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและย่อมนะคะก็จะเห็นว่าอาการเขาเนี่ยคือกลุ่มMSME ที่มีหนี้สูงขึ้นเนี่ยก็ไต่ขึ้นไปจากประมาณ45เนี่ยขึ้นไปประมาณ60กว่าแล้วนะคะในข้อมูลล่าสุดนะคะแล้วก็การมีหนี้ของเขาเนี่ยสัดส่วนที่เขามีหนี้เขาเอาไปเพื่อชำระหนี้เดิมเนี่ยก็สูงขึ้นนะคะแล้วก็เอาเงินมาจากไหนในการใช้หนี้ก็จะเห็นว่าจากข้อมูลตรงนู้นนะคะก็คือว่าสัดส่วนในการกู้นอกระบบเนี่ยก็เพิ่มขึ้นมากนะคะทั้งที่ตอนนี้เราก็เห็นว่ามีความพยายามที่จะให้ธุรกิจเล็กๆเหล่านี้เข้าถึงแหล่งเงินทุนได้เยอะแต่ว่าอาการที่เกิดตอนนี้ก็คือว่าก็ยังมีการกู้นอกระบบอยู่เยอะนะคะแล้วก็ปัญหาที่เขาอยากให้ได้รับความช่วยเหลือเยอะๆเนี่ยก็คือเรื่องของดอกเบี้ยที่ยังสูงแล้วก็ขั้นตอนการกู้ในระบบที่ยุ่งยากเข้าถึงได้ยากนะคะอันนี้ก็เป็นอาการความเปราะบางในธุรกิจนะครับก็ดร.ธีติมานะครับเธอยังบอกประเด็นต่างๆเหล่านี้เนี่ยจริงๆแล้วนะครับ SCB EAC เนี่ยก็รู้นะว่าภาครัฐเนี่ยไม่ได้นิ่งนอนใจในการแก้ปัญหานะครับก็จะเห็นได้ว่ามีทั้งเรื่องของการนะครับธนาคารแห่งประเทศไทยก็เป็นเน้นเรื่อง responsible lending หรือว่าการปล่อยสินเชื่อแบบมีความรับผิดชอบนะครับอันนี้ก็นำมาซึ่งเขาเรียกอะไรนะครับตัวเลขปล่อยกู้นะครับให้กับสินเชื่อรถยนต์มันก็ลดลงนะครับรวมทั้งการแก้หนี้ต่างๆเนี่ยนะครับอันนี้ก็รัฐบาลทำอยู่นะทางดร.ธีติมาบอกแต่ว่าอย่างไรก็ตามก็ดูแล้วก็ยังไม่สามารถช่วยได้ในระยะสั้นๆก็คือภายใน 1-3 ปีนี้นะอันนี้ก็ต้องติดตามต่อไปนะครับอย่างไรก็ตามในเรื่องของการเข้าถึงสินเชื่อของผู้คนระดับล่างหรือว่าธุรกิจขนาดเล็กเนี่ยเมื่อวานเนี่ยจำได้ใช่ไหมครับว่ามีการนำเสนอไปเรียบร้อยแล้วว่ากระทรวงการคลังโดยรัฐมนตรีช่วยนะครับว่าการกระทรวงการคลังก็คือดร.เผ่าภูมิโรจนสกุลเนี่ยณเวลานี้ดำเนินการแล้วนะครับก็คือให้แบงก์รัฐเนี่ยลงไปช้อนประชาชนและก็ผู้ประกอบการเนี่ยในกลุ่มด้อยโอกาสในการเข้าถึงสินเชื่อเนี่ยขึ้นมานะครับโดยให้ธนาคารออมสินเนี่ยเข้าไปนำร่องนะครับก็คือไปปรับวิธีการทำงานของธนาคารออมสินนะครับจากเดิมเนี่ยนะครับไปวัด KPI นะครับด้วยผลกำไรเนี่ยนะครับมาเป็นการช่วยเหลือสังคมให้มากขึ้นแล้วก็การช่วยเหลือที่ว่านี้นะครับก็จะกลายเป็น KPI ของธนาคารแทน KPI ในการทำกำไรนะครับอันนี้ก็ทำแล้วนะแล้วก็สำคัญที่สุดก็คือว่าแบงก์รัฐอีก1 แห่งดร.เผ่าภูมิบอกว่าจะต้องเข้ามานะครับมีพันธกิจนะหรือว่ามาทำงานแบบธนาคารออมสินนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับแล้วก็จะต้องรอดูกันนะว่าจริงๆแล้วนะครับณเวลานี้เนี่ยก็เบ็ดเสร็จแล้วนะครับจะมีแบงก์รัฐนะครับอีกสักกี่แห่งนะที่เข้ามารวมทั้งบรรดารัฐวิสาหกิจของรัฐด้วยนะครับอันนี้ก็ได้ติดตามกันนะครับ